สวัสดีครับ Okay, we're finishing the story. ก็เราจะจบเรื่องของเรากันแล้วนะครับ So turn all the way to Revelation. ให้เราเปิดไปด้วยกันในพระคัมภีร์วิวรณ์นะครับ And this is a book that you could preach through and maybe it would take years. ก็ถ้าเกิดเราจะเทศนาทั้งเล่มเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาเป็นปีๆเลยนะครับ So what I'm going to try to do today is just to talk about how to approach the book. ก็แต่สิ่งที่อยากจะพูดถึงวันนี้ก็คือว่าเราจะอ่านพระคัมภีร์วิวรณ์ยังไง Because I think a lot of people are afraid to read the book. คือคิดว่าหลายคนอาจจะกลัวที่จะอ่านพระคัมภีร์วิวรณ์ A lot of people have different views on what the book means. หลายคนก็อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันไปว่าหนังสือเล่มนี้มีความหมายยังไง You probably haven't heard a lot of sermons in Revelation. ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนมาเทศนาพระคัมภีร์วิวรณ์บ่อยสักเท่าไหร่ Probably not a lot of classes that you've แล้ว taken. ก็อาจจะไม่ได้มีชั้นระวีที่สอนพระคัมภีร์วิวรณ์กันสักเท่าไหร่ I think it's a book that, just generally speaking, probably one of the last books that we read if we're reading the Bible. ก็เป็นหนึ่งในเล่มท้ายๆเนาะที่ถ้าเกิดเราอ่านพระคัมภีร์เราจะอ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ So first, I want to just say, what is the purpose of this book? ฉะนั้นอย่างแรกที่พูดถึงคือวัตถุประสงค์ของพระคัมภีร์วิวรณ์คืออะไร And there's a line from Paul's letter to Rome. ก็มีประโยคนึงนะครับที่อยู่ในพระคัมภีร์โรมนะครับที่อาจารย์เปาโลเขียนไว้ Where he's talking, it's that famous passage at the end of chapter 8. คือในตอนท้ายของบทที่ 8 ของพระคัมภีร์โรมนะครับ And he's talking about all these things and saying what can separate us from the love of God. ที่เปาโลบอกว่ามีอะไรบ้างที่จะสามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้ And then he says, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. แล้วก็ในตอนสุดท้ายนะเปาโลบอกว่าแต่ในเหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยเรามีชัยเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย So what Revelation is about, เพราะฉะนั้นว่าพระคัมภีร์วิวรณ์นั้นเกี่ยวกับอะไร it's about being more than conquerors. ก็คือเกี่ยวกับการว่าเราจะมีชีวิตที่เป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตได้ยังไง So we find this phrase repeated throughout the book of Revelation. เราจะได้พบประโยคถ้อยคำประมาณนี้นะครับในพระคัมภีร์วิวรณ์บ่อยๆนะครับ Because this book, I think, more than all the other books in the Bible, เพราะว่าพระคัมภีร์วิวรณ์นะครับมากยิ่งกว่าเล่มอื่นๆในพระคัมภีร์เลยนะครับ it encourages us to be who God has already made us. ได้หนุนใจให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นคนที่พระเจ้าได้ทรงสร้างให้เราเป็น To live out our victorious life in Christ. ก็คือการดำเนินชีวิตอย่างผู้ที่มีชัยชนะในองค์พระเยซูคริสต์ It was given to the church that she might be take heart, that she might be bold. พระคัมภีร์วิวรณ์เนี่ยได้ถูกมอบให้กับคริสตจักรเพื่อให้คริสตจักรมีใจกล้าหาญ That we would go into this broken world and live for แล้ว Christ. ก็ในการที่เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ที่เป็นโลกที่แตกสลายเนี่ยด้วยชัยชนะที่มาจากพระเยซู And that's why it's so sad that people stay away from the book. ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องน่าเศร้านะที่คนหลีกเลี่ยงพระคัมภีร์วิวรณ์ Because it helps us, it encourages us, it inspires us to live out our calling. เพราะว่าพระคัมภีร์วิวรณ์เนี่ยจะทั้งหนุนใจเราแล้วก็ช่วยเราในการที่ดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าทรงเรียกเราให้ดำเนิน One author I read, he described the book of Revelation this way. มีผู้แต่งหนังสือคนหนึ่งนะครับได้อธิบายพระคัมภีร์วิวรณ์ไว้อย่างนี้นะครับ You can like be on a street, okay? Maybe think of when you were a kid. ลองจินตนาการนะตอนเด็กๆถ้าเรายืนอยู่ตรงที่ถนน Like in my culture, maybe in yours, there would always be maybe a house on the street that was kind of dark. ก็ลองจินตนาการถ้าเราเป็นเด็กใช่ไหมในวัฒนธรรมของผมก็อาจจะมีบ้านหลังหนึ่งตรงท้ายถนนเนี่ยที่แบบมืดๆหน่อยน่ากลัวนิดนึงนะ Or something bad had happened in that house so many years ago. หรือว่าบ้านหลังนี้บอกว่ามีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้เมื่อหลายปีที่แล้วอะไรเงี้ย People thought there's some ghosts that live in the คน house. ก็กลัวว่าในบ้านนี้จะมีผีอยู่อะไรประมาณนี้ Right? So we all, I think, had this kind of idea when we were ตอน children. เด็กๆเราก็อาจจะมีความคิดกับแบบนี้นะ So, did you go into the house like that? แล้วมีใครเคยเข้าไปในบ้านประมาณนั้นไหมฮะ Some of us, we have this morbid curiosity, แต่ right? สำหรับบางคนนะก็เป็นคนชอบช่างสงสัยนะครับ But others, we just stay away from that thing. แล้วก็อีกส่วนมากก็จะหนีไม่ค่อยกล้าเข้าไปกันนะครับ
And I think that's sort of what happens with Revelation. นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระคำวิวรณ์ด้วยนะครับ Some people are far too enchanted with the book. คือบางคนเนี่ยโอ้โหเขาสนใจพระคำวิวรณ์มากจนเกินไปเลยนะ Like some people like Don, man, he wanted to go check that house out. คือแบบบางคนเนี่ยที่แบบสงสัยมากจะอยากไปดูบ้านหลังนั้นเป็นพิเศษเลยอะไรเงี้ย He wanted to know everything about every part of that house. อยากจะไปค้นดูทุกจุดทุกซอกทุกมุมในบ้านหลังนั้นเลย But me and Ruud, we're like, I'm not going near that thing. แต่ผมกับรุธนะครับก็คงไม่กล้าเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นเลยนะ That's how people treat Revelation. แล้วก็นั่นเป็นวิธีการที่คนส่วนมากนะครับรับมือกับพระคำวิวรณ์ Some people, that's all they ever study. บางคนนะศึกษาอยู่เล่มเดียวเลยนะ They're trying to figure out how everything's going to end. พยายามจะเข้าใจนะว่าตอนจบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ Concerning themselves with things that may happen like in another 1,000 years. แล้วก็คิดถึงแต่สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอีก1,000 ปีก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหม And trying to solve all the mysteries of all the things and all the creatures that appear in this book. ศึกษาแต่บรรดาสัตว์ประหลาดสิ่งมีชีวิตต่างๆที่ปรากฏอยู่ในพระคำวิวรณ์อะไรอย่างนี้นะ I think most people are just like, I'm not going to bother with it. แต่ผมคิดว่าคนส่วนมากก็คือคิดว่าไม่ยุ่งเลยดีกว่า It's too scary. I won't understand น่า it. กลัวเหลือเกินแล้วก็คงไม่เข้าใจหรอกอะไรอย่างเงี้ย I'm not going inside. เพราะฉะนั้นก็จะไม่เข้าไปในที่นี่เลยนะ So I'm excited to at least share a little bit about this ฉะนั้นผม book จึงตื่นเต้นมากนะที่จะแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับพระคำเล่ม and นี้ hopefully encourage you to go inside. เพื่อที่จะหนุนใจให้ทุกคนในการที่จะเข้ามาศึกษา But don't become too enchanted with แต่ไม่ it. ต้องไปหลงไหลมันมากเกินไปนะครับ Okay. And another interesting thing, we're going to see, when you read this book, you're going to see a lot of, four-headed beasts and just very strange things. แล้วก็อีกอย่างนึงนะตอนที่เราศึกษาพระวิวรณ์กันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีภาพประหลาดเยอะสัตว์ประหลาดเยอะอย่างเช่นมีสัตว์4 หัวอะไรแบบนี้นะฮะ4 หน้าอะไรอย่างเงี้ย And so what happens is you have to try to figure out what does this mean. คือเวลาที่เราคิดถึงว่าความหมายของมันคืออะไร And it's interesting, there's a theologian named G.K. Chesterton. มีนักศาสตร์คนหนึ่งนะครับชื่อ G.K. Chesterton นะครับ And he says, when we're trying to figure out what all of these pictures, what they mean, คนนี้เขาบอกว่าในขณะที่เรากำลังจะศึกษาเนี่ยว่าการตีความหมายว่าสิ่งเหล่านี้มีความหมายว่าอย่างไง he said this, though John saw many strange things in this vision, he saw no creature so wild as one of its commentators. เขาบอกว่าก็คือถึงแม้จะได้เห็นสัตว์ประหลาดเยอะนะครับแต่ก็ไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดตัวไหนที่ประหลาดเท่ากับนักตีความ So basically people that study this book ก็คือพูดง่ายๆคนที่มาศึกษาพระคำวิวรณ์นะ and think they have everything figured out in this book, แล้วก็คิดว่าตัวเองเข้าใจทั้งหมดแล้วเนี่ยนะฮะ they're usually more wild than the creatures in เขา the บอก book. ว่าคนนั้นอ่ะที่คิดว่าตัวเองเข้าใจทั้งหมดแล้วประหลาดยิ่งกว่าสัตว์ประหลาดที่ปรากฏอยู่ในพระคำวิวรณ์อีกอะไรอย่างเงี้ยครับ So be careful when you get on YouTube or if there's any written material on Revelation ฉะนั้น time. เราจึงต้องระวังนะตอนที่เราเข้าไปดู YouTube ก็ดีหรือว่าเราอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ในภาษาไทยก็ดี Be careful about what you take in จงระวังในสิ่งที่เราอ่านแล้วก็ศึกษา because a lot of money has been made on this book also. เพราะว่ามีคนทำเงินเยอะจากหนังสือวิวรณ์ด้วยนะครับ This is probably one of the more famous topics to write about in the West. ก็ที่ทางที่ตอนตกนะครับก็เป็นหนึ่งในหัวข้อที่คนชอบเอาไปแต่งในหนังสือ Okay. With that said, let's just go ahead and dive in and at least look at a little bit of this ฉะ text. นั้นเมื่อพูดทั้งหมดเหล่านี้เราก็ลองมาดูพระคำวิวรณ์กันสักหน่อยครับ Well, first, who is John? John is the author. ก็อย่างแรกเลยนะผู้แต่งพระคำวิวรณ์ผู้เขียนพระคำวิวรณ์ก็คือยอห์นนะครับ So he's the same guy that wrote the Gospel of เป็น John. คนเดียวกับที่เขียนพระกิตติคุณยอห์นนะครับ Same one that was a disciple of Jesus. He was actually, according to himself, the beloved disciple. ก็เป็นหนึ่งในสาวกของพระเยซูเนาะแล้วก็เรียกตัวเองว่าเป็นคนสาวกที่พระเยซูทรงรักนะครับ Where is John when he writes the letter? แล้วตอนที่ยอห์นเขียนพระคำวิวรณ์ได้ยอห์นอยู่ที่ไหนครับ He's on what is called the isle or the island of Patmos. ก็ยอห์นอยู่ที่เกาะปัตมอสนะครับ Today, if you go to Patmos, ก็คือทุกวันนี้ถ้าเกิดเราไปที่เกาะปัตมอสเนี่ยนะครับ it would be nice. It would be somewhere for a vacation. ก็จะเป็นสถานที่ที่สวยงามนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในปัจจุบัน It's in the Mediterranean Sea. It's tropical. อยู่ในเป็นเกาะแถวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ
But when John was there, he wasn't on vacation. แต่ตอนที่ยอนอยู่ที่นั่นนะครับไม่ใช่ไปพักผ่อนนะครับ He's the only one of the disciples who was not killed for his faith. ยอนเป็นคนเดียวนะครับในบรรดาสาวกของพระเยซูที่ไม่ได้ถูกฆ่าตายเพราะความเชื่อนะครับ Because when they were killing the disciples, เพราะในขณะที่คนกำลังฆ่าเหล่าสาวกของพระเยซู Jesus became more and more คือ famous. พระองค์เนี่ยดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ So they decided to take John and send him into exile. เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะเนรเทศยอนดีกว่า So you shouldn't have a picture of John like laying on the beach on a lawn chair. ฉะนั้นเราจึงไม่ควรจินตนาการภาพยอนนอนอยู่ตามชายหาดเลยแบบนั้นนะฮะ This is John being on an island, and there would have been Roman guards everywhere. It was not like a vacation. ก็คือเหมือนกับถูกเนรเทศไปอยู่เกาะนะครับอยู่ที่เกาะแล้วก็จะมีทหารคอยเฝ้ามากมาย He is banished from his home. ก็ถูกเนรเทศออกจากบ้านเกิดของตัวเอง And he's writing this book, we think in the late 1st century. ก็เขาเขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงปลายศตวรรษที่หนึ่ง So it's a time of great persecution for the church. เป็นช่วงเวลาที่มีการกดขี่ข่มเหงคริสตจักรเยอะมาก Okay, with all that said, let's read verse 1. ก็พูดมาทั้งหมดเหล่านั้นเราก็เริ่มอ่านข้อหนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับบอกวิวรณ์ของพระเยซูคริสต์ซึ่งพระเจ้าได้ทรงประทานแก่พระองค์เพื่อชี้แจงให้ผู้รับใช้ทั้งหลายของพระองค์รู้ว่าอะไรต้องอุบัติขึ้นในไม่ช้าและพระองค์ได้ทรงใช้ทูตสวรรค์ไปแสดงแก่ยอนผู้รับใช้ของพระองค์ Okay, so this word, revelation, it means to uncover. คำว่าวิวรณ์นะครับแต่ว่าการเปิดเผยนะครับ So let's say that I have a blanket over Jude. ก็ยกตัวอย่างเช่นลองจินตนาการถ้ามีผ้าห่มคลุมลูกชายของจูดเนี่ยอยู่ And you don't know who or what is under there. แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้นะว่ามีอะไรอยู่ใต้ผ้าห่ม And then I pull the blanket up. แล้วผมก็ดึงผ้าห่มออก And now you can see. แล้วก็จะเห็นได้ว่าอะไรอยู่ใต้ผ้าห่มใช่ไหม That's what the name of this book นั่นเป็น means. ชื่อของความหมายของคำว่าวิวรณ์ And we have an English word that we take from this Greek word. It's called apocalypse. ในภาษาในภาษาคำกรีกนะครับจะมีคำหนึ่งที่ภาษาอังกฤษมาจากภาษากรีกก็คือคำว่า apocalypse นะครับ And in today's world, any movie in that genre ก็ในทุกวันนี้นะถ้าเกิดเราบอกว่ามีหนังในหมวด apocalyptic เนี่ยนะ is usually about the end of the world. ก็มักจะพูดถึงหนังเกี่ยวกับช่วงจะสิ้นโลกอะไรวันสิ้นโลกอะไรอย่างเงี้ย Maybe a meteor is coming, เช่นจะมีอุกกาบาตจะมาชนโลกอะไรแบบนี้ or นะ aliens are หรือ coming, จะมีเอเลี่ยนมาบุกอะไรอย่างเงี้ย or some great world war that's bigger than all the other หรือ wars. จะมีสงครามโลกครั้งยิ่งใหญ่ที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกๆสงครามที่ผ่านมา But Revelation is not necessarily about the future. แต่จริงๆพระคำวิวรณ์ไม่ได้พูดถึงอนาคตแบบลักษณะนั้นอย่างเดียว There are certainly things spoken of about the แน่ future, นอนนะครับมีบางแง่มุมที่พูดถึงอนาคตนะครับ but I think it mostly is about things that are happening here and now. แต่ว่าพระคำวิวรณ์พูดถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ในเวลานี้ด้วย It was written to prepare people 2,000 years พ ago ระคำวิวรณ์เขียนขึ้นเพื่อเตรียมคนเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ย and to prepare us แล้ว today ก็เตรียมเราทั้งหลายในวันนี้ด้วย to face the persecution that might ใน come การที่จะเตรียมพร้อมพบกับการกดขี่ข่มเหงที่กำลังจะมา and to show us how to live while we wait for our Savior. แล้วก็จะบอกเราว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรในขณะที่เรารอคอยพระผู้ช่วยให้รอดของเรา Okay, so what is it that's being uncovered? ฉะนั้นคำถามคืออะไรกำลังถูกเปิดเผยหรือกำลังแสดงให้เราเห็น So it's not a revelation about the end of the world, it says. ฉะนั้นพระคำวิวรณ์เนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นการชี้แจงให้เห็นสิ่งที่วันสิ้นโลกนะครับ It's a revelation of Jesus Christ. แต่เป็นการเปิดเผยของพระเยซูนะครับผม It's John saying, I'm pulling the blanket up บอกว่ายอห์นบอกว่ากำลังจะเปิดผ้าห่มเนี่ยผ้าม่านเนี่ย and showing you Jesus. แล้วก็จะแสดงให้เห็นพระเยซู Okay, so again, so many people, they don't touch this book. อีกครั้งหนึ่งนะครับหลายคนเนี่ยไม่ชอบอ่านพระคำวิวรณ์นะครับ But here they are again missing an opportunity to see more of Christ. แต่คนเหล่านั้นก็จะพลาดโอกาสที่จะได้เห็นพระเยซูคริสต์ด้วย And he says, which God gave to him นี่บอกว่าวิวรณ์เกี่ยวกับพระเยซูคริสต์หรือวิวรณ์ของพระเยซูคริสต์ซึ่งพระเจ้าได้ทรงประทานให้กับพระองค์ to show his servants the things that must soon take place. เพื่อชี้แจงให้ผู้รับใช้ทั้งหลายของพระองค์รู้ว่าอะไรจะต้องอุบัติขึ้นในไม่ช้า All right, so what this book is going to do when he says show, ฉะนั้นในพระคำตอนนี้เมื่อพูดคำบอกว่าจะชี้แจงหรือจะเปิดเผยเนี่ยนะ when you show something to somebody, เมื่อเราชี้แจงหรือแสดงบางสิ่งให้กับบางคนเนี่ยนะ
you're making it very simple for somebody to see something. ก็คือเป็นการอธิบายอย่างง่ายๆเพื่อให้คนหนึ่งเข้าใจใช่ไหมครับ So this book, rather than being this thing that we cannot understand, ฉะนั้นพระคัมภีร์วรเนี่ยแทนที่จะเป็นสิ่งที่เราจะเข้าใจยาก it's actually making very plain to us the things that are. แต่ว่าจะเป็นการชี้แจงหรืออธิบายให้เราเข้าใจอย่างง่ายๆถึงสิ่งเหล่านี้ต่างหาก And again, here's 4 things that you run into in this book จะมี4สิ่งนะครับที่เราจะพบในพระคัมภีร์วรนะครับ that make the average person say, "Oh, I'm afraid." ที่จะทำให้คนทั่วไปเวลาอ่านพระคัมภีร์วรแล้วรู้สึกกลัวนะ First, the book is filled with symbolism. อย่างแรกเลยนะครับพระคัมภีร์วรเนี่ยเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ครับ So symbols are things that help us understand ปก something. ติสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายเนี่ยจะช่วยปกติเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจบางสิ่งบางอย่างได้มากขึ้น But sometimes we can take symbols and we can make them into something confusing. แต่บางครั้งเนี่ยเราเอาสัญลักษณ์เนี่ยเราก็ไปตีความทำให้มันเข้าใจยากกว่าเดิม So we have to be careful about symbolism ฉะนั้นเราจึงต้องระมัดระวังเวลาเราพูดถึงสัญลักษณ์ต่าง and not take symbols and make too much of them, ๆแล้วก็ไม่เอาสัญลักษณ์เหล่านี้ไปตีความมากจนเกินไป and also not take symbols and just apply them to today. แล้วก็ไม่เอาสัญลักษณ์เหล่านี้มาแค่มาปรับใช้กับเราในปัจจุบันเท่านั้น All the symbols that you see in this book, สัญลักษณ์ต่างๆเครื่องหมายต่างๆที่เราได้เห็นในพระคัมภีร์วรเนี่ยนะครับ they apply to the people living at that time. ก็ปรับใช้กับคนในยุคสมัยที่พระคัมภีร์วิวรณ์ถูกเขียน And most of the symbolism comes right out of the Old Testament. แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆในเครื่องหมายต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มาจากพระคัมภีร์เดิมทั้งนั้นนะครับ And so whenever we see symbols, ฉะนั้นทุกครั้งที่เราเห็นสัญลักษณ์นะ there are 3 questions we should always เรา ask. จะต้องถามคำถาม3คำถามนะครับ What do I see? ก็คำถามแรกนะครับว่าฉันเห็นอะไร What do I อย่าง hear? ที่2ฉันได้ยินอะไร What does it mean? อย่างที่3แล้วมันมีความหมายว่าอย่างไร See, for instance, you're going to have trumpets. ก็อย่างเช่นนะครับจะมีแตรใช่ไหมครับ You're going to have lamps. จะมีตะเกียงใช่ไหมครับ You're going to have sometimes 7 trumpets and 7 บาง lamps. ครั้งก็จะมีแตร7อันมีตะเกียง7อันใช่ไหมครับ Sometimes the book tells you exactly what the lamp แล้ว is, บางครั้งพระคัมภีร์ก็อธิบายให้ชัดเจนเลยนะครับว่าแตรคืออะไร and sometimes it doesn't. แล้วบางครั้งก็ไม่ได้บอกนะว่าคืออะไร But you should ask, well, what do I see? แต่คำถามเราก็ต้องถามว่าเราเห็นอะไรล่ะ Okay, I see a trumpet. ก็โอเคเห็นแตร What do I hear? แล้วได้ยินอะไร Oh, what sounds do trumpets make? ว่าปกติแตรเนี่ยมันเสียงประมาณไหน And then what does it mean? แล้วมันมีความหมายยังไง So in their world, when somebody blew a trumpet, ก็ในยุคสมัยของยอเนี่ยนะเวลามีคนเป่าแตรนะครับ we have to figure out when did they blow trumpets? เราก็ต้องไปดูว่าอ้าวแล้วคนในสมัยนั้นน่ะเมื่อไหร่เขาเป่าแตรกันเมื่อไหร่บ้าง Why would somebody blow a trumpet? ทำไมคนในยุคนั้นถึงจะเป่าแตรบ้าง So you have to ask these questions about their culture, เราจะต้องถามคำถามที่ยึดโยงกับวัฒนธรรมของคนในอดีตด้วย because the trumpet in my culture, the trumpet in your culture might be a totally different thing. เพราะการเป่าแตรในแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยอาจจะมีความหมายที่แตกต่างกันไป Okay, here's the second thing that we need to remember as we read through อย่าง Revelation. ที่สองที่เราจะได้เห็นในพระคัมภีร์วรนะเมื่อเราอ่าน It's always quality is more important than quantity. ให้เรารู้ไว้ว่าคุณภาพเนี่ยสำคัญกว่าปริมาณ So, for instance, we'll run into, at one time the book talks about 144,000 believers kind of gathered around God and His throne. ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับมีอยู่จุดหนึ่งในพระคัมภีร์วรที่จะบอกว่าจะมีผู้เชื่อ 144,000 คนอยู่เฉพาะพระเจ้าใช่ไหมครับ Now, people like Jehovah's Witnesses, ก็อย่างเช่นจะมีพวกกลุ่มอย่างเช่นผู้พยานที่เยโฮวาเนี่ย they literally believe that there are only 144,000 people who are going to be saved. ก็พวกเขาเนี่ยเชื่อตรงตามตัวเลยว่าจะมีแค่ 144,000 คนเท่านั้นที่จะได้รอดไปแผ่นดินสวรร Because ค์ they've taken this number and understood it very literally. เพราะว่าเขาคิดตีความเป็นเชิงแบบตามตัวสอนเลยอย่างเงี้ย But what we need to do with numbers, especially in Revelation, แต่เมื่อเราดูตัวเลขในพระคัมภีร์วร numbers to the ancient people, they had meaning behind ป numbers. กติเนี่ยคนในยุคโบราณเนี่ยตัวเลขแต่ละตัวเลขมันมีความหมายซ่อนอยู่นะครับ So if I look at 144,000, อย่างเช่นถ้าเราเห็นเลข 144,000 คนใช่ไหม I'm not thinking about a specific literal number of people. คือเราจะไม่คิดถึงจำนวนคนเท่านั้นเป๊ะๆนะ I'm thinking about the number 12 times the number 12. ก็จะเป็นเลขจะคิดถึงเลข 12 คูณ 12 ซะมากกว่า
And if I think of the number 12, แล้วถ้าเกิดเราคิดถึงเลข12นะครับ I'm thinking about 12 tribes in the Old Testament. ก็คือ12เผ่าในพระคัมภีร์เดิมนะ And I'm thinking about 12 disciples in the New แล้ว Testament. ก็สาวกอีก12คนในพระคัมภีร์ใหม่ Right? And 12 times 12 is 144. และปกติ12คูณ12ก็144ใช่ไหมฮะ And what I'm thinking is, I have all the Old Testament saints, the people whose the blood of Christ would ultimately save them through their faith. ก็ได้เห็นถึงคนในพระคัมภีร์เดิมใช่ไหมครับที่พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ในที่สุดเนี่ยได้ชำระล้างคนในพระคัมภีร์เดิมด้วย And then all the people that came to him in the new covenant, แล้วก็คนที่มาทางพันธสัญญาใหม่ also through the blood of Christ. ได้รับการชำระโดยพระโลหิตของพระเยซูเหมือนกัน And I'm saying, oh, he's using figurative language, symbolic language, ก็คือจะเห็นว่าผู้เขียนเนี่ยเขาใช้ภาพเป็นสัญลักษณ์เนี่ย to talk about all the people being gathered in Christ by his blood. เป็นภาพเปรียบเทียบว่าคนมากมายเนี่ยจะมารวมกันโดยพระโลหิตของพระเยซู That's just one example of many that are in the book of นั่น Revelation. เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะครับในสิ่งที่เราจะได้เห็นความจริง It's similar to when Jesus says, how many times does Jesus say we should forgive people? ก็คล้ายๆกับตอนที่พระเยซูบอกว่าจำได้ไหมครับพระองค์บอกว่าเราควรจะอภัยให้กันกี่ครั้งครับ 70 times 7. บอกว่า7คูณ70ใช่ไหมครับ Have you forgiven anybody 490 times? ใครเคยให้อภัยเพื่อน490ครั้งดีไหมนะ Do you think that's what Jesus is saying? That's what we need to do? พี่น้องคิดว่าพระเยซูบอกว่าให้เราไปนั่งคูณหรือเปล่า I should keep a notebook and every time Ruud hurts me, บอกว่าเราควรจะมีสมุดเป็นคนละเล่มแล้วเวลาที่รุดทำให้เราโมโหเนี่ย I mark it down like that's บอกว่า 382. นี่382ครั้งแล้วนะหรือเปล่าฮะ You're running out of forgiveness, บอก man. คุณกำลังจะไม่มีการอภัยให้เหลือแล้วนะ No, Jesus is saying like 7 is a perfect number. It's a number for completeness. คือเลข7เนี่ยนะเป็นเลขสัญลักษณ์ของความครบบริบูรณ์ใช่ไหมฮะ So when he says 70 times 7, he's just saying forgive and forgive and forgive and do it ฉะนั้น completely. เมื่อพระเยซูบอกว่าให้เอา7คูณ70ครั้งจะหมายถึงว่าจงอภัยให้ไปเถอะให้ไปเลยนะฮะ So when you see numbers, think about the quality of the number, not the quantity. ฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงตัวเลขนะเราต้องคิดถึงคุณภาพของตัวเลขนั้นหรือความหมายแทนที่จะพูดถึงปริมาณหรือว่าเลขการตรวจสอบ Another thing that you have to be looking for in Revelation อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะได้เห็นในพระวิวรณ์ is allusions back to the Old ก็คือ Testament. การที่จะอ้างอิงพระคัมภีร์เดิม No book in the New Testament references the Old Testament more than this one. คือพระวิวรณ์เนี่ยอ้างอิงพระคัมภีร์เดิมเนี่ยเยอะที่สุดในพระคัมภีร์ใหม่ Sometimes implicit, sometimes explicit. บางครั้งก็อ้างอิงแบบชัดเจนบางครั้งก็อ้างอิงแบบเป็นใน And so you could almost say that if you don't understand certain things going on in the Old Testament, ฉะนั้นถ้าเกิดเรายังคิดว่าตัวเรายังไม่เข้าใจพระคัมภีร์เดิม you will never understand many parts of this book. เราก็จะเข้าใจพระคัมภีร์วิวรณ์ที่อ้างอิงพระคัมภีร์เดิมตอนนั้นยากด้วยเหมือนกัน And you see that even in the 7 letters to the 7 churches in chapters 2 and อย่าง 3. เช่นยกตัวอย่างนะจะมีจดหมายที่เขียนถึงคริสตจักรทั้ง7ในพระคัมภีร์วิวรณ์ในบทที่2บทที่3นะครับ He points back to many people and prophets and things like that in the Old ที่จะ Testament. มีการอ้างอิงถึงผู้เผยชนะและบุคคลในพระคัมภีร์เดิมด้วย And as soon as I know who those people are and what those people และ did, ถ้าเกิดเรารู้ว่าคนเหล่านี้ในพระคัมภีร์เดิมเขาทำอะไรเขาเป็นใครเนี่ย I can very easily make sense of what Revelation is saying about the people now. เราก็จะเข้าใจว่าพระคัมภีร์วิวรณ์เนี่ยจะพูดอะไรกับเราในปัจจุบันได้บ้าง All right, one more thing. อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะเห็นนะครับ It's always important to be mindful of this is always hard to get across, context, the background. เราต้องเข้าใจถึงพื้นหลังหรือว่าบริบทของพระคำตอนนั้นๆด้วยนะ But specifically as it relates to what kind of literature I'm reading. เราต้องถามตัวเองเสมอนะว่าเรากำลังอ่านประเภทพระคำประเภทแบบไหนอยู่ So one of the most important things for reading the whole Bible ก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะครับ is to know that Genesis is a different book from the เรา Psalms. ต้องเข้าใจนะว่าพระคำอย่างเช่นปฐมกาลกับสดุดีเนี่ยต่างกันนะ Right? Genesis is a narrative and it's a poem. ก็คือพระคำปฐมกาลก็จะมีทั้งการเล่าเรื่องใช่ไหมครับจะมีบทกลอนด้วยนะ And it has a very different purpose than a book like Revelation แล้ว has. ก็มีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกับหนังสือเล่มอื่นๆอย่างเช่นไม่เหมือนกับวิวรณ์ Right? I'm not going to read a prophetic book like Revelation the same way I'm going to read
maybe the Gospel of John. คือเราไม่ควรจะอ่านหนังสืออย่างเช่นพระคัมภีร์วรที่เป็นคำพยากรณ์เนี่ยเราไม่ควรจะอ่านคำพยากรณ์เหมือนกับอ่านเรื่องชีวประวัติเหมือนพระคำยอห์นอะไรอย่างนี้นะ John's Gospel is telling me about things that have happened, a history. It's an eyewitness account of Jesus' life. พระคำยอห์นนะครับเป็นเรื่องราวชีวประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของพระเยซูใช่ไหมครับ Revelation is a prophetic text. แต่ว่าวิวรณ์เนี่ยเป็นคำพยากรณ์ It's about a vision that John has received. เป็นนิมิตนะครับที่ยอห์นได้รับ So we have to be very mindful whenever we're reading the Bible. ฉะนั้นเราจึงต้องตระหนักเสมอเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ Of what kind of literature we're reading at that moment. ว่าจุดที่เราอ่านอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพระคัมภีร์หรือหนังสือประเภทไหนหมวดไหน Further illustrate, like Paul, he has a set of letters that we call pastoral letters. อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นอาจารย์เปาโลเนี่ยจะเขียนจดหมายหลายฉบับนะครับที่พูดถึงการแนะนำการเป็นศิษย์บาล That's where he was pastoring people and helping the church work through some issues. ที่อาจารย์เปาโลทำตัวให้ท่านเป็นเหมือนกับศิษย์บาลใช่ไหมครับแล้วก็ให้คำปรึกษากับสมาชิกให้คำปรึกษากับคริสตจักรว่าจะแก้ปัญหายังไง And then he has others that we call the prison epistles. แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะมีจดหมายที่ท่านเขียนจากคุกด้วย And he was writing all of these while he was in chains. ที่ท่านเขียนในขณะที่ท่านติดคุกอยู่ And he's very much in these letters doing something a little bit different. He's writing to the church for encouragement. Hey, Paul, am I going to be locked up too? Oh, you might be, but it's worth it. ก็เป็นการที่จุดประสงค์ก็แตกต่างกันไปนะเป็นการที่เปาโลกำลังหนุนใจสมาชิกใช่ไหมว่าเนี่ยพวกเขาอาจจะถามเปาโลว่าพวกเขาจะต้องติดคุกเหมือนเปาโลหรือเปล่าแต่เปาโลก็อาจจะบอกว่าอาจจะต้องติดนะแต่ว่าก็มีพระพรที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์ไม่ดีหรอก Okay, and one last one is historical context. สุดท้ายนะครับที่เราจะต้องพิจารณาในพระวิวรณ์ก็คือเรื่องประวัติศาสตร์ So again, just to repeat, the church is being persecuted when this is written. ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องจำไว้นะตอนที่เขียนพระวิวรณ์เนี่ยคริสตจักรของพระเจ้ากำลังถูกกดขี่ข่มเหง People are being beheaded. คนถูกตัดหัวจริงๆเลยนะ They've been crucified like Jesus. มีคนถูกตรึงบนไม้กางเขนเหมือนพระเยซู They're being burned at the stake. มีคนถูกจับไปเผา The worst thing that can happen. แล้วก็อย่างเช่นสิ่งที่โหดที่สุดนะ In my mind, ในความคิดของผมนะ two things. ก็มี2อย่างนะ They would put Christian in a large pot of boiling water เขาจะจับคริสเตียนโยนลงไปในบ่อน้ำมันเดือดนะ until they die. แล้วก็ให้ตายอย่างนั้นเลยนะ The other thing is they would tie each of your limbs แล้วก็มีอันนึงก็จับมัดขาแขนของเราเลยนะ and they would take the rope and tie it to 4 separate horses. แล้วก็เอามัดไว้กับม้า4ตัวเนี่ยนะ And then they whip the horses at the same time. แล้วก็ตีเอาแส้ฟาดม้าเนี่ยในเวลาเดียวกันเลยนะ And they run in 4 different แล้ว directions. ม้าก็จะวิ่งไปคนละทางใช่ไหม They persecuted Christians this way. นั่นแหละเขาก็กดขี่ข่มเหงคริสเตียนแบบนั้นนะครับในยุค These people are facing that possibility. คนเหล่านี้นะครับมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเจออะไรแบบนั้นเนี่ย And that's why Revelation was written for these people แล้วก็พระคัมภีร์วรณ์เนี่ยเขียนถึงคนเหล่านั้นเป็นพิเศษเลย who were going to face what was like right there happening in their time. แล้วก็เขียนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจริงในชีวิตของพวกเขาทุกๆวัน And I'm saying this because so many people, they take this book and they make it about some future event. เพราะว่าหลายคนเนี่ยเอาเรื่องวิวรณ์ไปเก็บไว้เป็นเรื่องอนาคตอย่างเดียว Something that's going to happen like right before Jesus returns. บอกว่าเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ But they don't realize like he can return anytime. แต่โดยที่เราลืมไปว่าจริงๆแล้วพระองค์เสด็จกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ The last days are now. คือยุคสุดท้ายคือณตอนนี้แล้วนะ John even says in this book, the last days were then. ยอห์นบอกว่าตั้งแต่ยุคสมัยเขาเนี่ยก็คือเริ่มยุคสุดท้ายแล้วนะ Because it's about last days is the quality of the day, not the quantity of the เห็น day. ไหมครับเราต้องคิดถึงคุณภาพของวันยุคสุดท้ายไม่ใช่ตัวเลขนะแต่หมายถึงว่าเป็นคุณภาพหรือความหมาย Any day between the ascension of Christ and the glorious appearing of Christ, ก็คือไม่ว่าวันใดก็ตามระหว่างวันที่พระองค์ได้เสด็จมาครั้งที่1กับครั้งที่2เนี่ยนะ all of those days in between are the last ก็ days. เป็นยุคสุดท้ายอยู่แล้ว Right? He can come anytime and we have to be ready. คือพระองค์เสด็จมาเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเราจะต้องเตรียมพร้อม And we have to fight for His kingdom. เราจะต้องสู้เพื่ออาณาจักรของพระองค์ All right. So, and I highlighted that. We can end there. That again, they must soon take place. บอกว่าในตอนท้ายเนี่ยเขาบอกว่า
สิ่งที่ต้องอุบัติขึ้นในไม่ช้า So the thing with that word soon, คำว่าในไม่ช้า Jesus is also going to say, "Behold, I'm coming soon." พระเยซูก็บอกนะว่าพระองค์จะเสด็จมาในไม่ช้า When he says soon, ตอนที่พระองค์บอกว่าในไม่ช้าเนี่ย it's about the quality of the word, คื the อ time. เป็นคำหมายถึงคุณภาพหรือความหมายของคำเลย Okay, maybe ladies especially. โดยเฉพาะสาวๆนะครับผม What if your house is an absolute mess? สมมติว่าบ้านที่บ้านรกนะครับ You just had a bunch of people over. สมมติว่าเพิ่งมีแขกมาเยี่ยมบ้านนะ You didn't clean up. แล้วยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ You're too tired and เห exhausted. นื่อยเกินจะทำความสะอาดแล้ว You thought, I'm just going to lay down and relax and watch ผ TV. มว่าอยากจะนอนดูทีวีแล้ว And then, แต่แล้วผม like somebody really, really important called you on the มี phone. คนหนึ่งที่สำคัญมากๆโทรมาหาคุณทางโทรศัพท์ Maybe it's a family member. อาจจะเป็นครอบครัวนะ Maybe it's the pastor. อาจจะเป็นศิษย์บาลนะ Just maybe it's the king. หรือกษัตริย์นะ And he said to you, แล้วคนนั้นก็บอกคุณนะ hey, I'm going to come over soon. บอกว่าเดี๋ยวจะมาเยี่ยมในไม่ช้า When do you think he might get there? คุณคิดว่าเขาจะมาอีกนานแค่ไหนครับ You don't know. Like soon means, I don't know, like it could be any time, ก็ right? คือเราไม่สามารถรู้ได้ใช่ไหมว่าคือในไม่ช้ามันจะเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม Especially if the king, he can take a private helicopter or something, ยิ่ right? งคือเป็นกษัตริย์ก็นั่งเครื่องบินส่วนตัวมาก็ได้ใช่ไหม But the fact is, you don't, like, he didn't say 15 minutes, he didn't say 1 hour, he didn't say 3 days. แต่คือไม่ได้บอกเป็นตัวเลขว่า1 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย He said soon. บอกว่าในไม่ช้า And so you don't have an exact time frame, ฉะนั้นไม่มีตารางเวลาที่ชัดเจน but you don't need one. แต่เราไม่จำเป็นต้องมีตารางเวลาก็ได้ All you know is I gotta get ready. แต่สิ่งที่จะต้องทำคืออะไรนะเตรียมตัวใช่ไหม I gotta fix this house as soon as quickly as ต้อง possible. รีบทำความสะอาดบ้านให้เร็วที่สุดที่จะทำได้ I gotta clean up. ต้องทำความสะอาดนะ Maybe I've got to prepare some อาจ food. จะต้องเตรียมทำอาหารนะ I've got to take a ต้อง shower. อาบน้ำใช่ไหมครับ Right? Like I've got to do a lot of things to make preparation because he could come คือ anytime. มีหลายอย่างที่ต้องทำต้องเตรียมเพราะอะไรมีคนจะมาในไม่ช้าใช่ไหมครับ That's what we need to read Revelation with that in mind. นั่นเป็นท่าทีที่เราควรจะอ่านพระคัมภีร์บอก You should read the whole Bible with that in mind. แล้วเราควรจะอ่านพระคัมภีร์ทั้งเล่มด้วยท่าทีแบบนั้นด้วย Jesus says over like 5 times in this book, "Behold, I'm coming พระ soon." เยซูคริสต์พูดหลายครั้งเกิน5 ครั้งด้วยซ้ำในพระคัมภีร์บอกพระองค์จะเสด็จมาในไม่ช้า And if you're like me, แล้วถ้าเกิดพี่น้องเป็นเหมือนผมนะ you always think that means like 5,000 years. คุณอาจจะคิดว่าอีก 5,000 ปีอะไรอย่างเงี้ย Like I did not wake up today thinking Jesus might come today. คือเช้านี้ผมไม่ได้ตื่นมาเพราะผมความคิดที่ว่าพระเยซูอาจจะมาวันนี้นะฮะ I'm not living today like he might come tonight. บ่อยครั้งผมไม่ได้ดำเนินชีวิตเหมือนว่าพระองค์จะเสด็จมาในค่ำคืนนี้นะ Right? I have no expectation that he's coming. คือผมไม่ได้คาดหวังว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา And yet he told all of us แต่พระองค์กลับบอกเราทุกคน that he's coming ว่า soon. พระองค์จะเสด็จมาในไม่ช้า Right? And so the reason that he can be coming soon for people like John 2,000 years ago, สาเหตุที่พระเยซูบอกยอห์นเนี่ยว่าพระองค์เสด็จกลับมาในไม่ช้าเนี่ย we look back at that and we're like, he didn't come soon. แล้วเราอาจจะมองย้อนกลับไปแล้วอาจจะคิดว่าไม่เห็นมาในไม่ช้าเลย Because 2,000 years have gone by and he didn't come to them. เพราะ 2,000 ปีผ่านไปแล้วพระองค์ไม่มาสักทีหนึ่ง He didn't come back. คือพระองค์ยังไม่ Right? เสด็จกลับมาใช่ไหม He's yet to come back for his people. คือพระองค์ยังไม่ได้เสด็จกลับมารับประชากร So how could he tell John, I'm coming soon? แล้วพระเยซูจะหมายความว่าไงในตอนที่พระองค์บอกยอห์นว่าพระองค์เสด็จมาในไม่ช้า And why will we believe him if he says he's coming แล้ว soon? เราจะเชื่อพระองค์ได้ไงถ้าเกิดพระองค์บอกว่าพระองค์จะมาในไม่ช้า Because he's talking about the quality of the time that he คือ comes. พระองค์กำลังพูดถึงคุณภาพของเวลา Because he's saying, get ready, พระองค์กำลังแค่บอกเราให้เตรียมให้พร้อม be ready, จงเตรียมพร้อม be at your best. จงอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเสมอ So that's very important to read Revelation with all those things in mind. เราจะต้องมีภาพและความคิดเหล่านี้อยู่ในหัวเราเมื่อเราคิดถึงพระคัมภีร์บอก And maybe at some point we'll do our own class on Revelation. แล้วก็เราอาจจะในอนาคตเราจะศึกษาพระคัมภีร์บอกด้วยกันเพิ่มเติมก็ได้ But for now, let's go eat. แต่ตอนนี้ไปกินข้าวกันดีกว่า Let's อ pray. ธิษฐานกัน Father, พระบิดาเจ้า thank you so much for your ขอบ word, คุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ for your son สำหรับพระบุตรของพระองค์ who spoke
these words to John and showed him and revealed himself. ที่ได้ตรัสถ้อยคำเหล่านี้ได้สำแดงพระองค์เองกับยอห์น Thank you that we at least had an introduction to this book. คุณพระองค์ที่วันนี้เราได้ศึกษาอารัมภบทถึงพระคำตอนนี้พระคำเล่มนี้ And I pray that we can take these simple things that we've learned today แล้วก็อธิษฐานขอให้เรานำสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ and be able to apply them นำไปปรับใช้ not just to Revelation ไม่เพียงแต่กับพระคำวิวรณ์เท่านั้น but really to all the prophetic texts of the Bible แต่เอาไปใช้กับคำพยากรณ์ต่างๆในพระคัมภีร์ that instead of running from Daniel and running from Revelation แทนที่จะหนีจากพระคำอย่างดาเนียลหรือวิวรณ์ that we would embrace these kinds of books แต่เราจะน้อมรับถ้อยคำเหล่านี้ and that we would carefully read them แล้วก็ศึกษาอย่างระมัดระวัง so I thank you for this group จึงขอบคุณพระองค์สำหรับกลุ่มนี้ I thank you for this church ขอบคุณพระองค์สำหรับคริสตจักรนี้ thank you that we are a city set on a hill ขอบคุณพระองค์ที่เราเป็นเมืองหนึ่งที่ตั้งไว้บนภูเขา that we refuse to be hidden ที่เราไม่อยากจะเป็นเมืองที่ซ่อนไว้ that whether we like it or not ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ก็ตาม you are going to use us พระองค์ใช้เรา and you are going to make us a light to this ให้ nation เราเป็นแสงสว่างมาให้กับประชาชาตินี้ help us to do this willingly ขอช่วยเราที่จะทำด้วยความเต็มใจ help us to be humbled before you ขอให้เราถ่อมใจจนพระพักของพระองค์ serve you and serve one another in love แล้วก็รับใช้พระองค์รับใช้ซึ่งกันและกันในความรัก pray this in Jesus อ name ธิษฐานด้วยกันในพระนามพระคริสต์เจ้า Amen ครับ